ประเด็นเรื่องสวนะคะที่มีการยื่นทั้งหมด40รายชื่อนะคะในการพิจารณาหรือว่าถอดถอนแล้วก็ยื่นไปให้กับศาลรัฐธรรมนูญดูเหมือนว่าวันนี้สวจะเสียงแตกนะแล้วก็อาจจะแบ่งความเห็นเนี่ยเป็น2ฝั่งด้วยกันฝั่งแรกก็มองว่าไม่อยู่ในวาระนะของอำนาจของสวเพราะว่าถ้าเกิดดูตามวาระแล้วเนี่ยสวชุดเก่าหมดวาระไปแล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปยื่นให้กับศาลรัฐธรรมนูญอีกฝั่งหนึ่งก็มองว่ายังอยู่ในวาระที่เป็นรักษาการมีอย่างเดียวที่สวทำไม่ได้ก็คือเลือกนายกแต่ที่อย่างอื่นในการตรวจสอบหรือว่าในการที่จะมีการพิจารณายังสามารถทำได้ในการยื่นไปโดยเฉพาะวันนี้มีการเปิดชื่อนะคะรายชื่อ40สวการยื่นครั้งนี้นำโดยสวสมชายแสวงการแล้วก็รายชื่อใน40รายชื่อนี้เนี่ยเราก็จะเห็นบางท่านที่อาจจะออกมาให้สัมภาษณ์อาจจะคิดเห็นตรงกันบ้างคิดเห็นไม่ตรงกันบ้างนะมีการลาออกจากการเป็นคณะกรรมาธิการบ้างหนึ่งในนั้นก็คือสวดิเรกฤทธิ์วันนี้ให้สัมภาษณ์อีกประเด็นเรื่องหนึ่งกรณีที่นายทักษิณชินวัตรเนี่ยให้สัมภาษณ์ไปว่ารู้หมดแหละ40สวเนี่ยใครเป็นใครอยู่กลุ่มไหนเบื้องลึกเบื้องหลังเป็นคนของใครบ้างสวดิเรกฤทธิ์บอกว่ากรณีเรื่องที่มีการเปิดชื่อออกมาแล้วนายทักษิณชินวัตรตอบแบบนั้นพูดแบบนั้นก็แล้วแต่ท่านว่าจะมีความคิดเห็นอย่างไรก็ลองไปไล่ดูว่าใครเป็นใครเพื่อนใครอยู่ตรงไหนอย่างไรแต่ประเด็นนะคะที่มีการยื่นไปเนี่ยทั้งหมด40รายชื่อนี้เพราะต้องการที่จะให้เกิดความถูกต้องไม่ต้องการที่จะให้ใครมาย่ำยีเรื่องของหลักนิติรัฐแล้วก็ทำผิดกฎหมายธรรมนูญจึงมีสวมาร่วมลงชื่อมันก็เป็นเรื่องของหลักการส่วนกระบวนการหลังจากนี้นะคือในส่วนของสวทำสำเร็จไปแล้วกระบวนการหลังจากนี้ก็เห็นแล้วว่าศาลเนี่ยเปิดโอกาสให้นายเศรษฐาทวีสินมีการชี้แจงภายใน15วันรวมไปถึงรับฟังข้อปัญหาต่างๆมีการตรวจสอบต่างๆแต่พอถามคุณดิเรกฤทธิ์ว่าถ้ามองไปถึงว่ามันต้องมีการเปลี่ยนตัวนายกในระหว่างที่ยังไม่มีสวชุดใหม่จะทำหน้าที่แบบนี้สามารถเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรสวดิเรกฤทธิ์เนี่ยมองว่าเรื่องของกำหนดการต่างๆอายุของการใช้มาตรการนี้มันอยู่ในกฎหมายอยู่แล้วก็อยู่ที่ว่าใครเนี่ยจะมีการตีความอย่างไรส่วนหากว่าเกรงหรือไม่ว่าฝั่งรัฐบาลเนี่ยจะมีการไล่เช็คบิน40สวดิเรกฤทธิ์มองว่าก็ไม่มีความกังวลเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยทำตามกฎหมายธรรมนูญไม่ได้กลั่นแกล้งใครไม่ได้กลั่นแกล้งใครที่เป็นตัวบุคคลหรือว่าเป็นพรรคการเมืองแต่ทุกอย่างทำให้เกิดประโยชน์ผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นความเห็นของสวดิเรกฤทธิ์1ใน40รายชื่อที่มีการยื่นให้กับศาลรัฐธรรมนูญอีกท่านหนึ่งละกันค่ะหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภานะคะพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรนะคะวันนี้ก็ออกมาพูดในเรื่องนี้เหมือนกันนะคะบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันเรื่องที่40สวที่มีสวบางท่านออกไปให้สัมภาษณ์แล้วก็กล่าวหา40สวในแง่ลบนะคะเพราะเมื่อวานที่ผ่านมาในไลน์กลุ่มสวมีการตอบโต้กันกระทบกับภาพลักษณ์ค่ะสวสานิตเองจึงออกไปในเชิงให้ข้อคิดเห็นในไลน์กลุ่มเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ร่วมกันนะคะโดยบอกอย่างนี้ค่ะว่าสวทุกท่านไม่เฉพาะ40สวล้วนเป็นผู้ทรงคุณวุฒิมีประสบการณ์มีวุฒิภาวะเพียงพอที่จะตัดสินใจทำอะไรได้ด้วยตนเองไม่จำเป็นต้องไปรับงานจากใครเพื่อหวังผลตอบแทนอะไรหรือให้ใครมาจูงจมูกได้ง่ายส่วนตัวผมเองนั้นตั้งแต่รับราชการตำรวจมาเป็นสนชเป็นสวการทำหน้าที่ของผมมาทั้งชีวิตก็เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนเท่านั้นไม่มีอะไรแอบแฝงก็คงจะพอเป็นเครื่องยืนยันในความตั้งใจของผมได้บ้างไม่มากก็น้อยละค่ะกรณีที่เกิดขึ้นก็เช่นนั้นมีสื่อหลายสำนักมาขอสัมภาษณ์แต่ก็ปฏิเสธไปเพราะเชื่อว่าคนที่ลงชื่อหรือไม่ลงชื่อต่างก็มีเหตุผลเป็นของท่านเองควรที่จะให้เกียรติและเคารพซึ่งกันและกันไม่ควรจะไปก้าวก่ายหรือว่าไปตำหนิติเตียนกันเองจนทำให้คนภายนอกนำไปใช้เป็นเครื่องมือในการต่อสู้แล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีมองภาพลักษณ์องค์กรในแง่ลบที่มีความแตกแยกแตกสามัคคีกันเองนั่นเองค่ะนะแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นนะคะที่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าก่อนหน้านี้ที่สำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการยื่นหนังสือเนี่ยไปที่กฤษฎีกาเป็นหนังสือที่ลงนาม1กันยายน2566นะในการถาม2ประเด็นก็คือประเด็นเรื่องของคดีความนะว่าเรื่องของการพิพากษาต้องโทษจำคุกถึงที่สุดแล้วหรือไม่อย่างไรเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นคุณสมบัติต้องห้ามการเป็นรัฐมนตรีหรือไม่ทางด้านของสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย
มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook อันนี้เป็นสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนะคะทางด้านของนายกสมาคมเนี่ยระบุแบบนี้ว่ากรณีที่สวเนี่ยไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็มีการสอบถามเป็นเพียงแค่มาตรา 160 อนุ 7 ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยเรื่องของการพิจารณาคดีหรือว่าคำพิพากษาต้องโทษนั้นเนี่ยทางด้านของนายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยเนี่ยเขามองว่ากรณีที่มีการยื่นไปสอบถามกับเลขาคณะกรรมการกฤษฎีกาแค่ประเด็นเรื่องนี้แล้วนายพิชิตชื่นบานเนี่ยเคยถูกศาลฎีกาสั่งให้จำคุก6 เดือนฐานละเมิดอำนาจศาลจริงๆแล้วเนี่ยก็พิจารณาถูกแล้วล่ะวินิจฉัยถูกแล้วเรื่องของคุณสมบัติการต้องโทษแต่ว่ากรณีที่ไม่ได้มีการพิจารณาเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตหรือว่าเรื่องของจริยธรรมทางสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยเนี่ยมองว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องดุลพินิจเป็นข้อเท็จจริงไม่ใช่ข้อกฎหมายจึงไม่อยู่ในอำนาจหรือว่าหน้าที่ของสำนักงานกฤษฎีกาก็มองว่าเป็นเรื่องของความแตกต่างระหว่างปัญหาข้อเท็จจริงกับปัญหาข้อกฎหมายแต่ว่าอันนี้ด้วยความเคารพจริงๆเนาะทางสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยคือพอเราไปดูตัวบทกฎหมายเนี่ยแม้ว่าหลายคนจะมองว่าเลขากรรมการกฤษฎีกาเนี่ยเขาเลี่ยงบาลีหรือเปล่าแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเมื่อทางด้านของสำนักงานนายกรัฐมนตรีมีการยื่นไปเนี่ยเพียงแค่ประเด็นเรื่องนี้เขาก็ตอบกลับมาเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยการที่มองเรื่องของขาดคุณสมบัติการจริยธรรมหรือว่าจะเป็นเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันควรจะมีการตรวจสอบทั้งหมดให้ครบถ้วนนะก่อนที่จะมีการแต่งตั้งทางด้านของสวเขาก็มองอย่างนั้นว่าเมื่อพิจารณาไม่ครบถ้วนในมาตรา 160 เนี่ยมันมีตั้งหลายอนุมันมีทั้งเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตมีเรื่องของจริยธรรมซึ่งมันก็สอดคล้องกันกับเรื่องของการต้องโทษหรือว่าต้องคำพิพากษาแม้ว่าจะเลยผ่านไป10 ปีแล้วก็ตามเนี่ยแต่นี่เป็นคุณสมบัติสำคัญของรัฐมนตรีสวเขาก็เลยไปเข้าชื่อเพื่อให้พิจารณาถึงเรื่องนี้ถึงประเด็นเรื่องนี้แหละว่าเหมาะสมแล้วหรือไม่และของคุณเศรษฐาทวีสินเองก็เหมือนกันว่ามองว่าสืบเนื่องต้นตอมาจากคุณพิชิตชื่นบานถ้ามีการตรวจสอบชัดเจนแล้วเนี่ยอันนี้ก็คงจะไม่ผิดเรื่องของจริยธรรมแต่ที่สุดแล้วก็ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญนะคะว่าเขาจะมีคำวินิจฉัยอย่างไรหลังจากที่คุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยมีการปรึกษากับทีมทนายความหรือว่าทีมกฎหมายภายใน15 วันชี้แจงว่าได้มีการถามกฤษฎีกาแล้วเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วได้ความว่าอย่างไรก็ต้องรอคำตอบในตอนนั้นใช่ค่ะเพราะว่าวันนี้นายกเศรษฐาเองก็ออกมาพูดเองนะคะว่าแนวทางต่อจากนี้คงต้องรอ15 วันค่ะแล้วก็จะเดี๋ยวออกมาชี้แจงให้เกิดความกระจ่างกันนะคะวันนี้เองนายกเศรษฐาก็พูดแหละค่ะว่าทีมทนายความทีมกฎหมายมีการพูดคุยกันเบื้องต้นแล้วค่ะส่วนแนวทางการชี้แจงนั้นขอรอให้ครบ15 วันก่อนจะชี้แจงหนเดียวเอาให้ชัดเจนเลยนะคะเพราะว่าต้องให้เกียรติทีมทนายความด้วยค่ะเพราะเรื่องนี้มันเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วพร้อมที่จะให้ความกระจ่างค่ะครับแล้วครับเมื่อเช้าก็เริ่มต้นมีการคุยแล้วครับก่อนที่จะมาที่นี่ครับก็มีการพบปะกันแล้วครับผมว่าขอครบ15 วันดีกว่าแล้วผมชี้แจงคนเดียวดีกว่านะครับตรงนี้ก็ต้องให้เกียรติทางทีมทนายด้วยแล้วก็จริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันเข้ากระบวนการแล้วเข้า process ของระบบตุลาการแล้วนะครับผมไม่อยากที่จะต้องมาพูดเป็นรายวันว่าใครทำอะไรดีกว่านะครับต้องให้เกียรติทั้ง2 ฝ่ายด้วยเหมือนกันนะครับตรงนี้ผมว่ามันเข้ากระบวนการแล้วนะครับผมเองก็พร้อมที่จะให้ความกระจ่างกับทุกๆฝ่ายนะครับมั่นใจครับก็มีความสบายใจครับก็คุยกับทางทีมทนายแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราก็เตรียมเรื่องก็มีการพูดคุยกันอยู่กับทางทีมทนายความนะคะแล้วก็เรื่องดังกล่าวนี้จะทำให้เสียสมาธิในการทำงานหรือไม่อย่างไรเนี่ยไม่มีนะคะไม่มีเสียสมาธิแน่เพราะว่าอย่างตนเองคุณอนุทินเองก็มีอายุเยอะแล้วผ่านอะไรมามากแล้วสามารถทำอะไรในเวลาเดียวกันได้หลายๆอย่างค่ะเป็นหน้าที่ที่เรามาจากตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งรองนายกหรือว่าผู้ราชการกรุงเทพตนก็มีการชี้แจงกันไปนะคะหน้าที่ของฝ่ายบริหารก็ต้องไม่ให้หย่อนยานในส่วนนี้ก่อนทิ้งท้ายว่าสบายใจได้ครับนอกจากนี้ค่ะวันนี้นายกเศรษฐาเองก็พูดถึงกรณีที่สื่อมวลชนเนี่ยนะคะไปสอบถามนายทักษิณนะคะที่โคราชว่าณตอนนี้เศรษฐกิจแย่ขนาดไหนแล้วนายทักษิณก็ตอบเรื่องของ GDP ว่าโตแค่ 1.5%
และนายกก็ได้มีการเรียกประชุมครม.เศรษฐกิจในวันจันทร์นี้นะคะ ผู้สื่อข่าวเลยมาถามนายกเศรษฐาแหละค่ะว่า มีหลายคนที่เป็นคนแนะนำว่าจะมีการประชุมครม.เศรษฐกิจในวันที่ 27 พฤษภาคมนี้นะคะ และหนึ่งในนั้นคือมีนายทักษิณด้วย แต่ว่านายกเศรษฐาจะตอบแบบไหนไปฟังกันค่ะ เขาก็มีหลายคนแนะนำครับท่านอนุทินก็บอกเหมือนกันท่านอนุทินเองก็เป็นห่วงเรื่องเศรษฐกิจเหมือนกันนะครับเราทำงานกันเป็นทีมอยู่แล้วนะครับท่านอนุทินเองก็มาพูดคุยกับผมว่าท่านเองท่านห่วงเรื่องเศรษฐกิจนะครับเป็นเรื่องสำคัญครับเรื่องสำคัญอยู่แล้วแล้วตัวเลขก็เพิ่งออกมาตอนช่วงที่ผมอยู่เมืองนอกนะครับแต่ว่าทางสภาพัฒน์ก็มาบรีฟผมแล้วก่อนผมไปวันหนึ่งนะครับก็พอจะทราบแต่ขอให้เกียรติทางสภาพัฒน์เป็นคนแถลงนะครับไม่ทราบครับก็แล้วแต่ความจำเป็นนะครับอาจจะมีซับกรุ๊ปของแต่ละกรุ๊ปเพราะว่ากรุ๊ปมันใหญ่เหลือเกินนะครับก็ต้องแล้วแต่นะครับแล้วแต่ผลประชุมพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรก็ขอฟังข้อมูลก่อนพรุ่งนี้ตอน6 โมงเย็นผมมีคุยกับทางท่านรองนายกรัฐมนตรีการคลังด้วยแล้วก็จะมีการทานข้าวกันก่อนที่จะเข้าประชุมด้วยนะครับจะมีการเตรียมการกันพรุ่งนี้จะมีการประชุมก่อนนะคะช่วง 6 โมงเย็นนะคะมีคุณพิชัยไปด้วยนะคะแล้วก็จะมีการพูดคุยกันเข้าใจว่าในการประชุมครม.เศรษฐกิจนะคะนายกเศรษฐาบอกว่าจะเชิญผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเลขาธิการสภาพัฒน์เนี่ยมาร่วมในวงประชุมนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวต้องรอนะเรื่องของการประชุมครม.เศรษฐกิจนี่ก็เป็นอีกวาระสำคัญเป็นวาระเร่งด่วนเพราะว่า 7-8 เดือนนะที่ทำงานมาเนี่ยภายใต้ครม.ชุดเศรษฐา1หรือว่าจะเป็นเศรษฐา1+1เนี่ยวันนี้เรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนโยบายเรือธงนโยบายใหญ่ตั้งแต่ก่อนหาเสียงเลือกตั้งวันนี้ยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมจริงๆโดยเฉพาะการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นภาคครัวเรือนเองหรือว่าภาคธุรกิจเราเห็นเป็นแผนผังแต่ว่าถ้าไปฟังเสียงพี่น้องประชาชนเนี่ยจะเห็นว่าวันนี้ทั้งเรื่องของรายจ่ายค่าครองชีพนะมันเพิ่มมากขึ้นใช่สินค้าต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้มีการตรึงราคาอย่างพริกขี้หนูเนี่ยขึ้นไปเท่าไหร่400 บาทซึ่งก็ไม่เคยแบบนี้มาก่อนนะหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะรอดูว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจหมุนเวียนยังไงดิจิทัล 10,000 บาทเป็นไปตามไทม์ไลน์แต่ว่ามันจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในเชิงของชุมชนหรือว่ารายย่อยให้กับพ่อค้าแม่ค้าได้ยังไงก็ยังไม่เห็นภาพเหมือนกันแต่การประชุมครม.เศรษฐกิจนี้นะคะหลายคนก็มองว่าเมื่อมีคุณพิชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ทำงานแล้วก็คลุกคลีทางด้านของกระทรวงการคลังมาตลอดเนี่ยก็อาจจะทำให้ความขัดแย้งภาพรวมระหว่างธนาคารแห่งประเทศไทยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเองเนี่ยมันอาจจะหายไปทำงานได้สะดวกมากขึ้นหรือไม่อย่างไร